สวัสดีค่ะพบกับน้องโบ๊ทอีกแล้วนะคะร้านโปรเจคเตอร์108นะคะในคลิปนี้นะคะทางน้องโบ๊ทนะคะจะมาพรีวิวแนะนำสินค้านะคะนั่นคือตัวสปีกเกอร์โฟนนะคะสำหรับการประชุมออนไลน์และก็สามารถพกพาไปได้ทุกที่นะคะนั่นชื่อรุ่นว่าโฮชิ S bar SM 210X นะคะซึ่งเจ้าตัวโฮชิ S bar SM 210X นะคะสามารถรองรับการประชุมได้ยาวนานถึง8ชั่วโมงนะคะและมีแบตเตอรี่ในตัวด้วยรวมถึงนะคะสามารถรองรับเสียงได้ไกลสูงสุดถึง5เมตรค่าของโฮชิ S bar SM 210X นะคะจะประกอบไปด้วยนะคะซาวบาร์นะคะแล้วก็ไมโครโฟนอีก3ตัวพร้อมแท่นไวเลสชาร์จนะคะอีก2ชิ้นนะคะมาดูในส่วนของซาวบาร์นะคะซาวบาร์นะคะจะประกอบด้วยลำโพงในตัว2ตัวนะคะลำโพงมีขนาด5วัตต์นะคะแล้วก็มีสปีกเกอร์โฟนในตัวนะคะซึ่งรองรับรัศมีเสียงได้ถึง5เมตรกันเลยค่ะส่วนด้านบนซาวบาร์นะคะก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะคะปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะแล้วก็ปิดเสียงรวมถึงปิดไมค์แล้วก็ปุ่มสำหรับเชื่อมต่อนะคะส่วนด้านหลังของซาวบาร์นะคะก็จะมีช่องนะคะ AC Power แล้วก็ USB นะคะสำหรับเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือ PC ของเรานะคะมาดูในส่วนของไมโครโฟนนะคะในกล่องนะคะไมโครโฟนจะมีมาให้ถึง3ตัวนะคะซึ่งแต่ละตัวนะคะสามารถรองรับการประชุมได้ยาวนานถึง8ชั่วโมงนะคะและก็รองรับเสียงระยะไกลได้ถึง5เมตรนะคะรวมถึงมีแบตเตอรี่ในตัว800แอมป์นะคะมาพร้อมกับแท่นไวเลสชาร์จนะคะเจ้าตัวไมโครโฟนนะคะสแตนบายได้ถึง150วันนะคะหากไม่ได้ใช้นานค่ะส่วนเรื่องการเชื่อมต่อนั้นนะคะก็ง่ายนิดเดียวค่ะจะเลือกเป็นสาย USB ที่แถมมาให้หรือว่าจะเป็นดองเกิลไวเลสนะคะเพื่อความสะดวกสบายก็ได้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราลองมาเทสคุณภาพเสียงกันดูนะคะว่ามันดังมากขนาดไหนเนาะถือว่าดังมากเลยนะคะสำหรับสปีกเกอร์โฟนค่ายนี้ค่ะและเราก็สามารถใช้เป็นลำโพงเพื่อความบันเทิงได้เหมือนกันนะคะลองเทสเสียงเราเปิดเพลงฟังดูนะคะโอ้เสียงเพราะมากค่ะคุณภาพออกมาดีมากเลย Don't ask the other girls, don't ask the other guys. Sometimes I wonder if you're ever gonna see. I'm not like the other girls, you're not like the other guys. I tell you I want you, but you don't listen to me. I guess all I can do. จบไปแล้วนะคะสำหรับการพรีวิวสินค้าสปีกเกอร์โฟนนะคะจากทางค่ายโฮชินะคะ S bar SM 210X นะคะหากท่านผู้ชมท่านใดนะคะสนใจสปีกเกอร์โฟนที่พกพาไปได้ทุกที่แล้วก็ติดตั้งได้ไม่ยากเพียงแค่สามารถต่อช่อง USB Wireless เพียงช่องเดียวเท่านั้นเองค่ะและแล้วนะคะทางน้องโบ๊ทขอจบพรีวิวสินค้าเพียงเท่านี้นะคะลืมเพิ่มเติมนะคะเจ้าตัวโฮชินะคะ S bar SM 210X นะคะราคาสนุนอยู่ที่ 29,900 บาทนะคะหากสนใจนะคะสามารถติดต่อกับทางร้านได้เลยนะคะตามคอนแทคที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยค่ะและแล้วนะคะขอจบพรีวิวเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ